สวัสดีครับนี่คือรายการ All Cut Story เรื่องเล่าเขย่าวขวัญเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณมิกล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ All Cut Story นำเสนอเป็น EP ที่72วังวนหัดอยู่คนเดียวให้เป็นเพราะไม่มีใครอยู่กับเราไปตลอดทั้งชีวิตเรื่องราวนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนได้ฟังแล้วก็ลองคิดดูซิว่าไอ้เรื่องนี้มันควรจะไปจัดอยู่ในหมวดหมู่ไหนดีไอ้ว่าหลอนมันก็ว่าใช่ดราม่าน้ำตาแตกมันก็ได้นะหรือว่าจะฮาแบบอุจจาระพรั่งพลูเลยมันก็เข้าทีงั้นลองมาฟังกันเลยดีกว่านะครับว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงคือเรื่องมันมีอยู่ว่าวันศุกร์เป็นวันสุดท้ายของการทำงานในทุกสัปดาห์นะครับซึ่งเป็นวันที่ทุกคนรอคอยยิ่งเป็นวันศุกร์สิ้นเดือนด้วยแล้วนับกันทุกวินาทีเลยก็ว่าได้ว่าจะเลิกงานเมื่อไหร่แต่ถ้าเป็นสำหรับผมแล้วก็ผมลืมอารมณ์นั้นไปนานแล้วเพราะตอนที่ผมนั่งอยู่เนี่ยมันก็ทุ่มกว่าแล้วผมยังต้องนั่งเคลียร์เอกสารอยู่เลยและผมก็นั่งอย่างเงียบสงบอยู่คนเดียวมาตั้งนานแล้วความวุ่นวายมันก็พุ่งทะลุประตูเข้ามาพร้อมกับสาวน้อย2 คนตัวปั่นประจำออฟฟิศของเราคือเจ้าก้อยกับเจ้าแอนที่พุ่งเข้ามาแบบว่าด้วยท่าทางที่แบบร้อนรนกระวนกระวายเหมือนว่าไฟไหม้บ้านกันหรือยังไงจ๊ะทั้ง2 คนแบบว่าเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่กว่าไฟไหม้บ้านอีกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของพี่ป๊อปสุดหล่อประจำออฟฟิศชายร่างสูง193ผิวขาวหุ่นล่ำกล้ามพองามหน้าตาออกตีแต่งกายสะอาดดูมีรสนิยมถ้าเป็นสมัยนี้ก็คงจะเป็นทรงหนุ่มเกาหลีได้แหละสาวใหญ่สาวน้อยถ้าว่างงานหรือไม่มีอะไรทำหรือมีอะไรทำก็ไม่ทำก็จะเดินผ่านโต๊ะทำงานน้องเขาเล่นๆซะงั้นคือป๊อปเขาอยู่แผนกมาร์เก็ตติ้งคอยวิเคราะห์ผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องการใช้บริการของบริษัทเราแล้วเรื่องมันก็เริ่มต้นที่ว่าป๊อปไม่มาทำงาน2 วันแหละวันเนี้ยเข้าเป็นวันที่3เธอทั้งสองก็เลยเป็นห่วงว่าป๊อปจะเป็นอะไรหรือเปล่าคือเมื่อ2 วันก่อนตอนหัวค่ำนะครับทีมงานของป๊อปเขายังไม่กลับบ้านนั่งทำงานสรุปปิดจ็อบกันแต่ดูเหมือนกับว่าตอนประมาณสักเกือบจะ2 ทุ่มแล้วมีสายโทรเข้ามาป๊อปก็รับสายแต่คุยได้ไม่นานนะครับและป๊อปก็เป็นคนตัดสายทิ้งไปสีหน้าและท่าทางของป๊อปก็เปลี่ยนไปเหมือนกับว่าหมดอะไรตายอยากไปซะทุกอย่างบนโลกใบนี้เลยจากนั้นป๊อปก็ลากลับบ้านก่อนแล้วก็ค่อยๆเดินกลับบ้านคือป๊อปเพิ่งจะมาซื้อคอนโดอยู่ใกล้ๆออฟฟิศนะครับผมและคอนโดเนี้ยอยู่ในซอยที่ถัดจากซอยออฟฟิศไปแค่4 ซอยเองและนั่นแหละครับเป็นสาเหตุที่2 คนนี้มาหาผมก็เพราะว่าอยากให้ผมเป็นผู้นำเธอ2 คนไปหาป๊อปที่คอนโดแต่ว่าผมมันไปเกี่ยวอะไรด้วยล่ะครับคืออย่างนี้ครับเจ้าก้อยกับเจ้าแอนมันแอบมองจากข้างบนตึกตอนที่ป๊อปเดินออกไปจากตึกของบริษัททั้งสองบอกผมอย่างย้ำแล้วย้ำอีกเลยว่าทั้ง2 คนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินตามป๊อปแบบติดๆเลยและเธอก็ใช้มือซ้ายจับที่ไหล่ของป๊อปแต่ดูเหมือนกับว่าเขาจะไม่รู้ตัวนะครับว่ามีคนจับไหล่คือป๊อปเดินในท่าทางที่แบบว่าคือมาคนเดียวแต่สิ่งที่ทำให้ทั้ง2 คนถึงกับพังงะก็คือว่าหญิงคนนั้นเหมือนจะรู้ตัวว่ามีคนแอบมองอยู่เธอก็เลยหันกลับมามองคือตอนแรกทั้ง2 คนเขาเห็นด้านหลังนะครับคือใส่ชุดเป็นแบบว่าเหมือนกับชุดพวกทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเธอใส่กางเกงนะครับเป็นกางเกงสีขาวแต่พอตอนเธอหันมานะครับผมก้อยบอกว่าเรียกว่าหันไม่ได้ต้องเรียกว่าเธอหมุนคอมาดีกว่าคือเธอหมุนคอแบบ180องศาหันมาด้านหลังเลยใบหน้าที่มันมีเลือดฉโลมอยู่เต็มเลยคือว่าเธอ2 คนบอกว่าเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็อยู่ไกลเหมือนกันแต่ที่ชัดก็คือว่าหมุนคอได้มันน่าจะไม่ใช่คนแล้วนะครับจากนั้นป๊อปก็ไม่มาทำงานจนกระทั่งวันนี้ในตอนแรกที่ผมได้ฟังก็รู้สึกไม่ดีแล้วเพราะว่าการเห็นแบบเนี้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆไหนก็ไหนละแวะไปดูมันหน่อยให้เจ้า2 คนนั้นสบายใจคือมันจะได้เลิกวุ่นวายกับผมสักทีนะครับเพราะว่าผมกะว่าเสาร์อาทิตย์นี้ผมจะปิดระบบตัวเองซะหน่อยและเราก็เดินกันไปไม่ถึง10 นาทีก็ถึงหน้าซอยคอนโดของป๊อปแล้วเราเดินเข้าไปในซอยที่มันคือยังไงมันค่อนข้างที่จะมืดนะครับที่แปลกคือไม่มีมอไซค์วินผ่านมาเลยที่นั่นนะครับผมเป็นคอนโดที่สร้างใหม่แต่ว่าสำหรับผมที่เคยผ่านตรงนี้เป็นประจำมันคือคอนโดที่สร้างไม่
เสร็จนะครับแล้วก็ทิ้งร้างไว้ตั้งแต่ยุคฟองสบู่แตกตั้งแต่ครั้งแรกๆเลยเมื่อหลายปีที่แล้วจนมีการมาก่อสร้างจนสำเร็จแล้วก็เริ่มมีคนเข้ามาอยู่ได้ประมาณสักปีกว่าๆนี่แหละแล้วป๊อปก็เป็นหนึ่งในนั้นที่มาซื้อคอนโดนี้อยู่ก็เพราะว่ามันใกล้ออฟฟิศมากๆแต่ทั้งสองสาวไม่เห็นด้วยก้อยกับแอนรู้มาว่าที่มาซื้อคอนโดนี้ก็เพราะว่าป๊อปเขาขายบ้านแถวๆนนทบุรีไปซึ่งบ้านหลังนั้นเขากะว่าจะให้ทำเป็นเรือนหอแต่ว่าเลิกกันก็ไม่รู้เพราะอะไรผมว่าก็ดีแล้วนะที่ไม่รู้เพราะผมก็ไม่อยากรู้เหมือนกันเราเดินเข้าไปนะครับผมมันแปลกที่ว่ามันไม่มีพนักงานต้อนรับพวกเราก็เลยมองหาไปมองหามาคือมองหาพนักงานที่จะสามารถพาเราขึ้นไปห้องป๊อปได้นะครับเรามองหาอยู่พักหนึ่งแล้วก็มีชายในชุดซาฟารีสีดำเลยสูงโปร่งเดินตรงเข้ามาหาพวกเราแล้วก็พูดขึ้นว่าติดต่ออะไรครับรปภที่นี่ดีมากครับให้ความร่วมมือแล้วก็อำนวยความสะดวกอย่างดีเลยพอหลังจากที่เราบอกให้รู้ถึงสาเหตุการมาของเราเขาก็เข้าไปในห้องเอาคีย์การ์ดและกุญแจของห้องป๊อปออกมาเลยแล้วก็ลองโทรสายตรงครับผมขึ้นไปที่ห้องคือโทรภายในนะครับขึ้นไปที่ห้องของป๊อปแต่ว่าป๊อปไม่รับสายทีนี้แหละครับผมรปภก็เลยบอกให้พวกเรารีบขึ้นไปเลยเพราะรปภบอกว่ากล้องวงจรปิดตอนนี้มันกำลังปรับปรุงก็เลยไม่มั่นใจว่าป๊อปอยู่ที่ห้องหรือเปล่าหรือว่าออกไปข้างนอกแต่พอรปภไปตรวจสอบที่มิเตอร์ไฟฟ้าดูถึงการใช้ปรากฏว่ายังมีการใช้ไฟในห้องของป๊อปและก็ยังใช้ต่อเนื่องกันมา3 วันแล้วทีนี้แหละครับพวกเราก็เลยต้องรีบขึ้นไปดูเลยป๊อปอยู่ชั้น19ซึ่งคอนโดมีทั้งหมด22 ชั้นในวินาทีที่เสียงลิฟต์ดังขึ้นตอนที่ประตูเปิดผมสัมผัสถึงไอเย็นขึ้นมามันเป็นไอเย็นวูบที่เข้ามาแบบว่าเสียวสันหลังกันเลยและก็มีภาพปรากฏขึ้นในหัวของผมมันเป็นภาพเพียงภาพเดียวเท่านั้นคือเป็นภาพของทางเดินไปยังห้องของป๊อปนั่นแหละครับให้นึกถึงภาพทางเดินนะครับที่มีไฟเปิดว่าเป็นช่วงๆเป็นระยะนะครับมันเหมือนกับว่าเปิดไฟเป็นดวงเว้นดวงนั่นแหละครับทั้งสองฝั่งก็จะมีประตูห้องที่ปิดอยู่ซึ่งหน้าห้องนั้นไม่มีไฟและในห้องก็ไม่ได้เปิดไฟด้วยโดยที่มีหญิงคนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้องคือยืนขวางอยู่ตรงกลางทางเดินกันเลยในภาพผมเห็นแต่งเงาดำๆที่รู้ว่าเป็นหญิงก็เพราะว่าเธอใส่ชุดเหมือนชุดทำงานที่เป็นกางเกงนะครับก็เหมือนผู้หญิงตามออฟฟิศทั่วๆไปนั่นแหละแล้วเจ้าก้อยก็จับที่แขนผมแล้วก็พูดกันว่าพี่ถึงแล้วผมสะดุ้งออกจากภวังค์การเห็นภาพและก็มองเข้าไปที่ห้องป๊อปตอนที่รปภคนนั้นใช้คีย์การ์ดเปิดประตูเข้าไปภาพที่เห็นก็คือเจ้าป๊อปครับนอนซมอยู่บนโซฟาเป็นไข้ตัวร้อนจัดเลยนอนสั่นอยู่อย่างนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้โทรศัพท์ก็ไม่ได้ชาร์จแบบแบตหมดดับสนิทกันเลยคอมก็เปิดทิ้งไว้แอร์ในห้องมันเปิดมา3 วันแล้วมันเย็นจัดมากๆเลยแล้วก้อยกับแอนก็รีบไปปลุกป๊อปให้ตื่นขึ้นด้วยความเป็นห่วงว่าจะเป็นอะไรมากหรือเปล่าและเมื่อป๊อปลืมตาขึ้นมาเห็นพวกเราทั้ง3 คนคือมันร้องไห้ฟูมฟายน้ำหูน้ำตาไหลเลยและรปภพอเห็นว่าทุกอย่างมันดูเรียบร้อยนะครับก็เลยขอตัวกลับไปพอมันได้ยินเสียงประตูปิดเท่านั้นแหละครับป๊อปมันก็หยุดร้องแล้วลุกขึ้นมานั่งเลยพร้อมกับดึงมือผมให้ลงมานั่งข้างๆแต่ว่าป๊อปมันนั่งนิ่งอยู่สักพักหนึ่งก่อนที่จะเริ่มเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังซึ่งมันถือว่ามันเป็นเรื่องที่มันเหลือเชื่อและเรื่องมันก็มีอยู่ว่าตอนนั้นป๊อปเรียนมหาลัยปี 4ที่แคนาดานะครับเรียนสาขาการสื่อสารมวลชนแล้วเขาก็มีแฟนเป็นสาวชาวจีนที่มาเรียนสาขาการถ่ายทำภาพยนตร์ที่มหาลัยเดียวกันนั่นแหละครับคือทั้งสองเป็นแฟนกันอยู่ตั้งแต่ตอนอยู่ปี 2แล้วล่ะเคยพามาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยเพราะว่าได้ตกลงกันไว้ถ้าเกิดเรียนจบจะมาทำงานที่เมืองไทยแล้วก็แต่งงานกันแต่ว่ามันเกิดเรื่องซะก่อนคือว่าป๊อปมันดันจับได้ว่าเธอคนนั้นไปชอบกับนักฟุตบอลที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกันนั่นแหละครับในมหาลัยนั่นแหละผมก็เลยบอกไปว่าก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยป๊อปมันรีบหันมาปุ๊บแล้วสวนผมทันทีเลยว่ามันจะไม่เป็นไงได้ไงพี่ก็ไม่เล่นชอบเขาไปทั้งทีมเลยผมก็งงยังไงคือว่าทั้งทีมฟุตบอลเป็นแฟนเธอหมดเลยแม้กระทั่งกองหลังผิวดำล่างยักษ์ที่เป็นเพื่อนกับป๊อปเธอก็ยังไม่เว้นผมก็เลยถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ด้วยป๊อปมันหันควับมาตอบผมเลยว่าไม่เกี่ยวพี่แต่อยากเล่าแล้วมันก็กลับคำไอ้จะว่าไม่เกี่ยวมันก็ไม่ใช่นะเพราะว่าตอนนั้นตอนที่มาเมืองไทยกันแล้วตกลงว่าจะแต่งงานกันสุดท้ายก็เกิดเรื่องซะก่อนไม่ได้แต่งป๊อปมันก็เลยขายบ้านหลังนั้นทิ้งพอกลับมาเมืองไทยกลับไปอยู่บ้านแม่พักหนึ่งแม่ก็แจ้งข่าวว่าแม่ขายบ้านหลังนี้ไปแล้วนะและแม่จะย้ายไปอยู่ที่ปาจีนป๊อปก็เลยต้องมาซื้อคอนโดหลังนี้แล้วเรื่องราว
มันก็เริ่มต้นที่ตรงนี้คำถามแรกคุณเชื่อในเรื่องของโชคชะตาหรือว่าพรหมลิขิตไหมสำหรับผมแล้วผมเชื่อเรื่องของกรรมมากกว่าในวันแรกที่ป๊อปย้ายเข้ามาอยู่ที่คอนโดเนี่ยพรหมก็ได้ลิขิตกันเลยวันนั้นป๊อปกลับมาถึงคอนโดก็คือประมาณเกือบจะ4 ทุ่มแล้วล่ะทุกอย่างดูเป็นปกติประตูลิฟต์เปิดออกป๊อปเดินออกมาจากลิฟต์แล้วก็สวนกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูแล้วเหมือนกับว่าเธอหงุดหงิดอะไรบางอย่างนะแล้วก็เดินเข้าลิฟต์ไปแต่ว่าในวินาทีนั้นความทรงจำของป๊อปมันกลับมามันบอกเขาว่านั่นมันมิ้นท์ไงคนที่เป็นรักครั้งแรกของป๊อปแล้วป๊อปมันก็ไม่ยอมเข้าห้องมันยืนรอเหมือนว่าเธอจะกลับขึ้นลิฟต์กลับมาเวลาผ่านไป5 ทุ่มกว่าแล้วเธอก็ยังไม่ขึ้นมาเลยป๊อปก็เลยกลับเข้าห้องไปนอนดีกว่าพอรุ่งเช้าตอนประมาณสัก10 โมงมีเสียงคนมาเคาะประตูหน้าห้องพอป๊อปเปิดประตูออกไปหัวใจจะวายมิ้นท์เธอมาหาป๊อปถึงหน้าห้องเลยมาแบบแต่งตัวน่ารักเหมือนจะออกไปเที่ยวข้างนอกแล้วก็จริงด้วยเธอจำป๊อปได้และทั้ง2 คนก็พากันไปเที่ยวไปแบบกินข้าวดูหนังแล้วก็กลับมาช่วงหัวค่ำเพราะว่าป๊อปมันต้องส่งงานตอนเช้าป๊อปก็เลยเล่าย้อนอดีตให้ฟังว่าป๊อปกับมิ้นท์เรียนที่โรงเรียนเดียวกันคือครอบครัวเขารู้จักกันเพราะว่าพ่อเป็นเพื่อนกันที่ทำงานในธุรกิจการบินคือว่าเห็นกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยว่างั้นเถอะตอนแรกมิ้นท์เขาก็มีทีท่าว่าจะชอบกับป๊อปนะแต่ตอนม.ปลายมีรุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬาบาสตัวโรงเรียนด้วยมาจีบเธอแล้วมิ้นท์ก็ดันไปชอบพี่เขาชื่อพี่ต้อมพอจบการศึกษาจบม.6 ไปแล้วนะครับผมเขาก็ไปเรียนเป็นกัปตันขับเครื่องบินเลยป๊อปก็เลยแบบอันเนี้ยเฟลหนักตัดสินใจหนีทุกอย่างไปเรียนที่แคนาดาจากนั้นก็ไม่ได้ข่าวของมิ้นท์อีกเลยแล้วอยู่ๆก็มาเจอมิ้นท์อีกครั้งที่คอนโดนี้แหละอย่างที่เขาว่านะครับช่วงเวลาแห่งความสุขมันมักจะผ่านไปเร็วยิ่งนัก3 เดือนแห่งความสุขมันพัดผ่านป๊อปไปเร็วมากในวันนั้นมันเป็นวันเกิดของมิ้นท์ซึ่งมันทำให้ป๊อปเกิดความสงสัยขึ้นมาเพราะว่าในวันนั้นเขาจัดงานวันเกิดให้มิ้นท์ที่ห้องของเขาเองพอใกล้ถึงเวลาที่ป๊อปตั้งใจจะให้มิ้นท์เป่าเค้กเธอกลับมีสีหน้ากระวนกระวายที่ดูแปลกออกไปพอป๊อปถามว่ามีอะไรมิ้นท์เธอลุกขึ้นจากเก้าอี้แล้วเดินไปที่หน้าประตูป๊อปคว้าแขนของมิ้นท์เอาไว้เพื่อที่จะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มิ้นท์เธอสะบัดแขนออกอย่างแรงเลยแล้วรีบเดินออกจากห้องไปอย่างไวคือเธอหายไปประมาณ20 นาทีแล้วมิ้นท์ก็กลับมาด้วยหน้าตาสดใสและก็ขอโทษพร้อมกับบอกว่าเธอไปทำใจเพราะว่าที่ป๊อปทำมันเหมือนกับที่พี่ต้อมทำให้เธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่จะบอกเลิกกับเธอในวันนั้นมันทำให้ป๊อปแทบจะกลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยแต่ว่าเขาก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าในทุกคืนเธอจะหายไปในช่วงเวลา3:17 นาทีในทุกคืนแล้วก็หายไปอย่างน้อย20 นาทีทุกครั้งและมันก็หายไปอย่างเงี้ยทุกวันด้วยซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกที่ว่าตั้งแต่มิ้นท์คบหากับป๊อปในช่วงเวลานั้นเธอก็จะหายไปไม่ว่าจะออกไปเที่ยวกันไปดูหนังรอบดึกก็หายไปเข้าห้องน้ำในเวลานั้นทุกครั้งเลยไปดินเนอร์กันก็เหมือนจะมิ้นท์จะขอตัวไปเข้าห้องน้ำในเวลานั้นทุกครั้งถ้าอยู่ด้วยกันที่ห้องเธอก็จะลุกไปเข้าห้องน้ำในตอนที่มันเป็นเวลาเดิมในทุกวันซึ่งมันทำให้ป๊อปเกิดความสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ในทุกครั้งที่ป๊อปถามเธอก็จะมีเหตุผลที่มันน่าฟังเหตุผลที่ฟังได้ว่างั้นดีกว่ามาให้ป๊อปทุกครั้งแต่ในวันเกิดวันนี้ป๊อปกลับรู้สึกว่ามิ้นท์โกหกทำไมมันเป็นอย่างนั้นก็ไม่รู้เหมือนกันจนกระทั่งอาทิตย์ที่แล้วที่บริษัทเราไปฮ่องกงกันป๊อปรู้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดชวนมิ้นท์เธอคงไม่ไปแน่ๆป๊อปก็เลยวางแผนบอกมิ้นว่าจำเป็นต้องไปกับบริษัทนะแต่ความจริงแล้วป๊อปแอบไปหาแม่ที่ปราจีนพอไปถึงบ้านแม่ไม่อยู่แม่ไปถือศีลที่วัดป๊อปก็เลยตามไปจึงทำให้ป๊อปเข้าไปพบกับหลวงปู่รูปหนึ่งหลวงปู่รูปนั้นเดินตรงเข้ามาหาป๊อปเลยแล้วก็พูดว่าหากโยมอยากได้คำตอบในใจก็ตามฉันมาหลวงปู่พาป๊อปเดินเข้าไปในพระอุโบสถหลังเก่าหรือโบสถ์เก่านั่นแหละครับที่สร้างจากไม้สักที่มีสภาพเก่ามากๆหลวงปู่เดินเข้าไปข้างในไปหยิบเอาบาตรเก่าๆตักน้ำมนต์ในโอ่งที่มันอยู่หน้าโบสถ์ใ
ให้ป๊อปล้างหน้าล้างตักคือป๊อปมันบอกเลยว่าตอนที่ล้างหน้าน่ะมันรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวเลยมันเสียวไล่ตั้งแต่คอลงไปตามกระดูกสันหลังวิ่งไปเป๊ะๆเลยจากนั้นหลวงปู่ก็เอาสายสิญจน์มาผูกที่ข้อมือตอนนั้นแหละครับที่ป๊อปรู้สึกว่ามันได้สติมันเป็นความรู้สึกที่แบบว่าสดชื่นสมองสดใสรู้สึกดีจริงๆหลวงปู่ก็บอกป๊อปว่าแม่ของป๊อปกำลังนั่งกรรมฐานอยู่อีกพักใหญ่ๆเลยแหละกว่าจะเสร็จมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาป๊อปบอกเลยว่าตอนนั้นมันสับสนไปหมดคือแบบว่ามันไม่รู้จะตั้งต้นคำถามยังไงอึกอักอยู่จนหลวงปู่พูดว่าผู้ที่มีปัญญาไม่ได้ให้คำตอบที่ถูกต้องแต่เขาสามารถที่จะถามคำถามที่ถูกต้องต่างหากป๊อปมันฟังแล้วก็คิดตามสุดท้ายมันก็บรรลุมันก็เลยถามคำถามนี้ออกไปว่าผมโดนผู้หญิงหลอกอยู่ใช่ไหมครับหลวงปู่ได้ฟังยังไม่ได้ตอบนะครับถอนหายใจเฮือกใหญ่อยู่1 ครั้งและก็บอกป๊อปกลับไปว่าสติคือคำตอบของคำถามทั้งปวงพอหลวงปู่พูดจบป๊อปก็เหมือนเกิดปัญญาขึ้นมาชั่วครู่เลยว่าถ้าเราใช้สติวิเคราะห์อย่างถ่องแท้แล้วเราก็โดยที่เราตัดทิฏฐิและอคติออกไปใช้สติล้วนๆเลยเราจะได้เห็นความเป็นจริงป๊อปก้มลงกราบหลวงปู่พร้อมน้ำตาซึ่งในตอนนั้นป๊อปบอกว่ามันไม่รู้คือน้ำตาอะไรนะแต่มันเต็มไปด้วยความปิติแบบเหมือนคนที่บรรลุแล้วพอเงยหน้าขึ้นมาหลวงปู่หายไปไหนแล้วล่ะแต่คนที่เดินเข้ามาหาป๊อปกลายเป็นแม่ของป๊อปนั่นเองป๊อปถามแม่ว่าแม่รู้ได้ไงว่าป๊อปอยู่ที่นี่แม่ก็บอกว่าก็หลวงปู่บอกไงป๊อปก็เลยบอกว่าหลวงปู่เดินไปบอกแม่ที่ศาลาเหรอแม่ก็ทำหน้างงแล้วก็ตอบกลับมาว่าหลวงปู่ก็นั่งนำสมาธิอยู่กับพวกแม่ที่ศาลานั่นแหละหลวงปู่ที่นี่มีองค์เดียวนะพระที่เหลือนอกนั้นยังหนุ่มๆกันอยู่เลยและป๊อปก็ไม่ได้พูดอะไรเก็บความลับเอาไว้ในใจเพียงคนเดียวป๊อปเขาอยู่บ้านแม่ได้แค่2 วันก็กลับกรุงเทพแล้วคือเพราะว่าใจมันร้อนรนอยากจะถามคำถามที่ค้างคาแน่นอกอยู่ในใจจนมันจะระเบิดอยู่แล้วกับมิ้นแต่ว่าก็ยังไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ว่าตัวเองจะเข้าใจผิดไปเองหรือเปล่าคือว่าป๊อปวางแผนไว้อย่างนี้ครับก่อนที่จะออกจากคอนโดตอนที่โกหกว่าจะไปเที่ยวกับบริษัทที่ฮ่องกงป๊อปเขาแอบหยิบคีย์การ์ดของห้องมิ้นติดตัวมาด้วยเพราะว่า3 เดือนที่ผ่านมามิ้นกับป๊อปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันที่ห้องของเขาเองและห้องของเธอก็มีไปบ้างนะครับเป็นครั้งคราวเพื่อไปเอาของเพียงแค่นั้นแหละแต่ว่าป๊อปเขาไม่เคยเข้าไปในห้องของมิ้นเลยและก็ดูเหมือนกับว่าเธอก็ไม่อยากให้ป๊อปเข้าไปด้วยเหมือนกันแผนนี้ก็เลยเริ่มต้นที่ว่าป๊อปอยากจะเข้าไปดูซิว่าในห้องของมิ้นมีอะไรหรือว่าแอบซ่อนอะไรเอาไว้หรือเปล่าป๊อปกลับมาถึงที่กรุงเทพแล้วก็กลับไปที่ห้องมาถึงประมาณสักบ่าย 3ได้แล้วล่ะไม่รอช้าแล้วครับป๊อปรีบดำเนินการตามแผนการเลยคือเขารีบขึ้นไปแบบว่าไม่อยากให้ใครเห็นด้วยและในตอนนี้เขาอยู่หน้าห้องของมิ้นแล้วเขาก็ใช้คีย์การ์ดของมิ้นแตะที่ประตูในทันทีและเมื่อประตูเปิดออกภาพที่เห็นมันก็คือสภาพห้องมันเรียบร้อยมากคือห้องมันมีการจัดแบ่งส่วนการใช้สอยต่างๆเหมือนกันกับห้องของป๊อปเลยแต่ทุกอย่างมันถูกจัดวางไว้อย่างเรียบร้อยและก็เรียบร้อยในทุกห้องก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีอะไรผิดปกติทุกห้องดูสะอาดสะอ้านไม่มีกลิ่นอับอะไรเลยข้าวของถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบตามภาษาห้องผู้หญิงนั่นแหละครับสเต็ปต่อไปก็คือการค้นหาหลักฐานซึ่งเมื่อตรวจค้นดูทุกซอกทุกมุมทุกห้องแล้วมันไม่พบหลักฐานอะไรเลยนี่มันก็คือห้องของผู้หญิงแบบธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นเองที่อาศัยอยู่ตามลำพังเพียงเท่านั้นป๊อปบอกเลยว่าเขาทั้งดีใจแล้วก็เสียใจนะที่คิดระแวงอะไรไปมากมายอย่างนั้นและแผนสุดท้ายที่เขาจะทำก็คือว่าแอบอยู่ในห้องของเธอรอให้ถึงเวลา3:17 นาทีจะได้แอบดูซิว่ามิ้นเธอมาทำอะไรที่ห้องของเธอทุกวันในเวลานี้และในตอนนั้นป๊อปอยู่ในห้องนอนเล็กซึ่งเป็นห้องนอนที่2นะครับอยู่ติดกับห้องนอนใหญ่คือฝั่งตรงข้ามกันเลยของทุกอย่างถูกจัดแต่งเอาไว้เพื่อใช้รับแขกเผื่อว่าจะมีใครมาพักด้วยอะไรประมาณนั้นแหละครับผมแต่ว่านี่มันเพิ่งจะ4 โมงกว่าเองยังคงต้องรอคอยกันอีกนานป๊อปก็เลยนั่งเล่นนอนเล่นอยู่ในห้องนั้นแหละครับเพื่อเป็นการฆ่าเวลาแต่ป๊อปบอกว่าเขาหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้มารู้สึกตัวอีกทีมันก็มืดแล้วและสาเหตุหลักของการตื่นมันก็เพราะว่ามันมีคนมาไขกุญแจห้องที่
ป๊อปแอบมิ้นอยู่นั่นแหละครับป๊อปตกใจแบบสะดุ้งแบบสุดตัวใจสั่นแบบรีบกระโดดพรวดเข้าไปในตู้เสื้อผ้าซึ่งในตู้นั้นอ่ะมันไม่มีอะไรเลยมันเป็นตู้เปล่าๆแต่ว่าป๊อปอ่ะปิดประตูตู้เสื้อผ้าได้ไม่สนิทนะมันติดอะไรก็ไม่รู้อ่ะทำให้ประตูของตู้ด้านซ้ายมือของเขาอ่ะตอนที่อยู่ในตู้มันปิดมาได้แบบไม่สนิทมันก็เลยทำให้เขาอ่ะเห็นว่ามีใครเข้ามาในห้องคนที่เข้ามาในห้องนะเป็นหญิงชายคู่หนึ่งผู้ชายนะป๊อปรู้จักเพราะนั่นคือพี่ต้อมมากับผู้หญิงอีกคนหนึ่งป๊อปอ่ะเห็นไม่ถนัดแต่มั่นใจว่าไม่ใช่มินแน่นอนทั้งสองคนเข้ามาก็ไม่พูดอะไรกันมากมาเพื่อกิจนี้โดยเฉพาะก็คือมาทำกิจกรรมเข้าจังหวะกันเลยป๊อปบอกว่าเขาไม่ได้แอบดูนะแค่ได้ยินเสียงเพียงเท่านั้นหลังจากที่เสร็จกิจกรรมเข้าจังหวะกันแป๊บเดียวไม่ถึงอึดใจอ่ะก็มีเสียงจับที่ลูกบิดประตูป๊อปตกใจทำไมไม่รู้เขาก็เลยรีบกลับไปดูที่ช่องตรงประตูตู้เหมือนอย่างเดิมใช่แล้วครับป๊อปเห็นมิ้นเปิดประตูเข้ามาสีหน้าของเธอตอนนั้นดูทั้งตกใจทั้งช็อกมือไม้สั่นไปหมดจนทิ้งข้าวของที่ถืออยู่ในมือหล่นลงพื้นมิ้นเธอเหมือนกับว่าเธอทั้งช็อกทั้งเสียใจคือจะร้องไห้ก็ร้องไม่ออกป๊อปอะเข้าใจดีเพราะเขารู้จักมิ้นนะมานานแล้วตั้งแต่เด็กและเหตุการณ์เนี้ยก็เคยเกิดขึ้นกับเขาเหมือนกันแต่ดูเหมือนกับว่าพี่ต้อมจะไม่รู้สึกอะไรเลยผู้หญิงคนนั้นก็เหมือนกันอะมิ้นเธอระเบิดเสียงกรี๊ดใส่สองคนนั้นพร้อมกับน้ำตาแห่งความเสียใจป๊อปเขาอยากจะพุ่งเข้าไปหามิ้นในวินาทีนั้นเลยแต่ถ้าเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นอย่างนี้แสดงว่าเธอยังคบกับพี่ต้อมอยู่เหรอแล้วมันจะเป็นยังไงมิ้นพอเธอระเบิดเสียงกรี๊ดเสร็จเธอก็วิ่งหายออกไปจากประตูพี่ต้อมกับผู้หญิงคนนั้นก็รู้สึกชิลมากลุกขึ้นจากเตียงแล้วก็เอาเสื้อผ้ามาใส่หลังจากที่เธอหายไปเพียงไม่นานนะครับไม่กี่นาทีมิ้นเธอกลับมาที่ห้องป๊อปเห็นเธอมีผ้าขนหนูเล็กๆอยู่ในมือข้างซ้ายพร้อมกับมีดทำครัวที่ยาวประมาณสัก8 นิ้วเห็นจะได้มายืนอยู่หน้าห้องวินาทีเดียวเท่านั้นเธอก็พุ่งตรงเข้ามาหาพี่ต้อมเกิดอะไรขึ้นไม่รู้แต่รู้ว่าพี่ต้อมล้มลงแบบหมดสติและก็ดันขวางหน้าตู้เสื้อผ้าที่ป๊อปหลบอยู่จากนั้นป๊อปก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนที่มาด้วยร้องกรี๊ดว่าอย่านะอยู่เพียงไม่กี่คำเท่านั้นและป๊อปก็บอกว่าเหมือนมีเสียงที่ว่ามิ้นท์กลับมาที่พี่ต้อมที่กำลังหมดสติแล้วก็นอนขวางตรงหน้าประตูอยู่จากนั้นก็ทำอะไรบางอย่างกับพี่ต้อมตอนนั้นป๊อปไม่สามารถจะแง้มประตูหรือเปิดออกมาได้เพราะว่าพี่ต้อมนอนขวางประตูอยู่ตัวเบ้อเร่อเลยก็เลยทำให้เขาได้ยินแต่เสียงที่ทำให้เขาผวาก็คือกลิ่นเลือดที่มันเหม็นคาวมากๆทะลักเข้ามันจากประตูตู้ป๊อปกลั้นหายใจหลายครั้งคือว่ามันจะอ้วกให้ได้เลยนอกจากกลิ่นแล้วเขาก็ได้ยินเสียงของมิ้นตอนที่กำลังทำอะไรบางอย่างกับพี่ต้อมอยู่ป๊อปได้ยินเสียงของเธอเหมือนกับว่าเธอหัวเราะไปร้องไห้ไปแล้วก็เงียบลงไปจากนั้นก็เป็นเสียงเหมือนกับว่ามิ้นเปิดประตูออกและประตูก็เด้งกลับปิดเองจังหวะนั้นแหละที่ป๊อปได้โอกาสออกมาจากตู้ใบนั้นแต่มันติดที่ว่าพี่ต้อมนอนขวางอยู่หน้าประตูป๊อปบอกว่าต้องใช้แรงดันแบบอย่างแรงเลยถึงจะเปิดออกมาได้และภาพที่เห็นในตอนนั้นตอนที่ออกมาจากตู้มันก็คือคนแรกผู้หญิงที่มากับพี่ต้อมสภาพของเธอคืออยู่ในสภาพกึ่งเปื่อยนะครับที่ลำคอมีบาดแผลที่โดนมีดปาดซึ่งมันลึกมากแบบหัวเกือบจะหลุดออกมาที่ใบหน้ามีบาดแผลโดนฟันเละไปทั้งหน้าที่ลำตัวมีแผลโดนมีดแทงคือทั้งแทงทั้งฟันเป็นรอยแผลลึกซะจนเห็นกระดูกที่หน้าท้องโดนกรีดด้วยมีดจากทางด้านซ้ายไปขวาแล้วก็ควักเอาลำไส้กระเพาะมันติดออกมาด้วยเอามากองอยู่บริเวณหน้าท้องน้อยตอนที่ป๊อปกำลังยืนมองดูเลือดของผู้หญิงคนนั้นบริเวณลำคอยังคงทะลักออกมาอย่างต่อเนื่องจากนั้นป๊อปก็ก้มลงมามองที่พี่ต้อมที่เขานอนจมกองเลือดอยู่ใกล้ๆกับเขาคือมันมีเลือดเต็มไปหมดเหมือนกันเลยสภาพพี่ต้อมไม่ได้โดนแทงหรือว่าโดนฟันอะไรนะสภาพคือไม่ได้ใส่เสื้อแต่ว่าใส่กางเกงขายาวตัวที่ใส่มานะครับอย่างเรียบร้อยแต่ที่น่าสังเกตคือมันมีสิ่งสำคัญหายไปอย่างนั่นก็คือหัวของพี่ต้อมโดนมิ้นตัดหัวด้วยมีดที่เธอถือมาแน่ๆและป๊อปก็บอกว่าลืมบอกไปมิ้นเธอเป็นหมอนะครับเป็นหมอรักษาเด็กมันคงจะไม่ใช่เรื่องยากที่จะใช้มีดตัดหัวของพี่ต้อมออกมาในห้องมีแต่เลือดนองเต็มไปหมดแต่ป๊อปก็ยังสังเกตเห็นว่ามันมีรอยเลือดที่หยดเป็นสายนำทางไปที่หน้าประตูผมขัดป๊อปขึ้นมาเลยว่าอันนี้มันฆาตกรรมแล้วนะป๊อปสวนทันทีเลยว่าพี่ฟังให้จบก่อนแล้วพี่จะเข้าใจจากนั้นป๊อปก็เล่าต่อว่าตอนนั้นคิด
อะไรไม่ออกเลยคิดได้ไงคือว่าตามหามิ้นท์ก่อนป๊อปรีบออกจากห้องและตามรอยเลือดที่เปรอะเป็นทางมันมุ่งหน้าไปยังบันไดหนีไฟจากนั้นมันก็มุ่งหน้าขึ้นดาดฟ้าป๊อปวิ่งขึ้นไปอย่างไวเลยรอยเลือดพาป๊อปไปถึงหลังคาดาดฟ้ากันเลยและเขาก็เปิดประตูดาดฟ้าออกไปภาพที่เห็นก็คือมิ้นท์ยืนร้องไห้ยืนอยู่บนขอบระเบียงดาดฟ้ามือขวาถือหัวของพี่ต้อมที่ยังมีเลือดหยดอยู่เป็นระยะมิ้นท์เธอร้องไห้เพื่อระบายความทุกข์ที่อยู่ในใจของเธอออกมาแล้วก็เป็นดังคาดมิ้นท์เธอเอนตัวไปข้างหน้าแล้วร่างของเธอก็ล่วงลงมาจากชั้นที่22ของคอนโดนั้นป๊อปวิ่งออกไปหามิ้นท์ในทันทีที่เห็นเธอเอนตัวออกไปแต่ว่าป๊อปไปไม่ทันร่างของมิ้นท์ล่วงหล่นลงไปแล้วคนกำลังซึ้งแล้วอยู่ๆสองสาวก้อยกับแอดก็อยู่ยุกยิกลุกลี้ลุกลนยังไงไม่รู้สะกิดผมอยู่นั่นแหละจนผมต้องหันมาถามว่าเป็นอะไรและทั้งสองก็บอกว่าอยากรู้ก็อยากรู้แต่ว่าขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหมคะผมได้แต่มองหน้าและก็ถอนหายใจป๊อปขำขึ้นมาคงเป็นเพราะว่าได้ระบายสิ่งที่มันอัดอั้นอยู่ในใจออกมาบ้างแล้วแล้วก็บอกว่าอยู่เลยครัวตรงไปสุดทางเดินเลยครับเชิญเลยครับพอทั้งสองคนไปป๊อปก็เล่าต่อว่าตอนที่มิ้นล่วงหล่นลงไปป๊อปร้องไห้พร้อมกับตะโกนอย่างสุดเสียงเขาระเบิดความเสียใจออกมาแต่มันกลับเป็นว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นมันกลับกลายเป็นความฝันเพราะว่าป๊อปตื่นขึ้นมาในห้องเดิมที่เดิมเลยเพียงแต่ว่ามันมืดแล้วถึงแม้ว่ามันจะเป็นห้องเดิมก็ตามแต่ว่าสภาพของห้องมันเปลี่ยนไปคือมันก็เหมือนกับสภาพที่เห็นในครั้งแรกนะครับแต่สภาพตอนที่ลืมตานั้นสภาพมันดูเก่าๆโทรมๆขี้ฝุ่นอยากได้เต็มไปหมดเลยและบนที่นอนที่ป๊อปนอนอยู่นั้นมันก็มีคราบเลือดที่ล้างไม่ออกเปรอะอยู่บนที่นอนแบบเป็นวงกว้างเลยป๊อปมาสะดุ้งขึ้นมาด้วยความล้นลานและรีบออกมาจากห้องนั้นเลยสภาพของห้องด้านนอกไม่แตกต่างคือสภาพมันก็โทรมสุดๆเหมือนห้องนี้ถูกทิ้งล้างมานานแล้วคือข้าวของเนี่ยกระจุยกระจายไปหมดเลยป๊อปแบบทั้งตกใจมือสั่นใจสั่นรีบวิ่งกลับไปที่ห้องเลยป๊อปบอกว่าในตอนแรกคิดว่าคีย์การ์ดที่ใช้มันจะใช้เปิดห้องไม่ได้แต่ว่ามันกลับเปิดได้ครับผมพอเปิดเข้าไปมิ้นยังไม่กลับมาแต่แล้วนาฬิกาข้อมือของป๊อปที่ตั้งเวลาปลุกไว้มันก็ดังขึ้นตอนนั้นมันเป็นเวลา3 ทุ่มตรงป๊อปเล่าถึงตรงนี้สองสาวก็กลับมาด้วยท่าทีที่แปลกๆกว่าเดิมคือตื่นกลัวอะไรก็ไม่รู้ดูแล้วก็ลุกลี้ลุกลนมากกว่าเดิมจากนั้นก็ไปลากเก้าอี้มานั่งข้างๆผมที่ตั้งกว้างไม่ยอมไปนั่งกันที่เดิมก็ไม่นั่งนะครับกลับมานั่งเบียดกันติดกัน3 คนเป็นปลาต้องโกเลยแล้วก็ยังทำเหมือนเดิมคือเจ้าก้อยคอยสะกิดเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ผมก็ไม่สนใจแล้วบอกให้ป๊อปเล่าต่อเลยป๊อปก็เล่าต่อว่าด้วยความสงสัยในสิ่งที่เขาได้เห็นในฝันเขาก็เลยอยากรู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่าเขานั่งคิดอยู่ที่ห้องพักใหญ่ๆเลยก่อนที่จะได้ยินเสียงเปิดประตูแล้วก็ปิดประตูดังลั่นขึ้นมาจากด้านนอกป๊อปรีบออกไปดูเลยว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรและสิ่งที่เขาเห็นก็คือมิ้นในสภาพที่ชุ่มไปด้วยเลือดทั้งตัวดวงตาที่เหม่อลอยใบหน้าที่เต็มไปด้วยเลือดที่กระเซ็นออกมาจากศพและในมือขวาที่จิกผมบนหัวของพี่ต้อมที่เธอเพิ่งตัดออกมาใหม่ๆเลยเลือดยังคงไหลออกมาเปรอะที่พื้นเป็นทางยาวตามการก้าวย่างเดินของเธอป๊อปบอกว่าในใจหนึ่งก็กลัวนะอีกใจหนึ่งก็กล้าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยความอยากรู้มันมากกว่าก็เลยตัดสินใจตามเธอไปมันเหมือนกับเดจาวูเลยคือป๊อปไปทันในตอนที่เธอยืนอยู่บนขอบระเบียงดาดฟ้าจากนั้นเธอก็ทิ้งตัวลงมาในวินาทีที่นาฬิกาข้อมือมีเสียงเตือนดังขึ้นตอน3:17 นาทีป๊อปถึงกับเข่าซุดตรงนั้นเลยขอบอกเลยว่าในระหว่างที่ป๊อปเล่าอยู่นั้นทั้งสองสาวยังคงมีอาการเหมือนเดิมคือดูกระสับกระส่ายสับสนคืออยู่ไม่เป็นสุขแล้วเจ้าก้อยก็คอยสะกิดผมอยู่เป็นระยะแต่ผมก็ไม่สนใจถามป๊อปว่าหลังจากนั้นป๊อปทำยังไงต่อป๊อปบอกว่าเขาไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้เลยไอจะกลับไปที่ห้องก็ไม่กล้าคืนนั้นก็เลยไปเปิดโรงแรมใกล้ๆนอนก่อนพอตอนเช้าสิ่งที่เขาคิดได้นะครับเขาไปที่สถานีตำรวจและก็บอกเขาว่าเป็นญาติของมิ้นอยากจะสอบถามเรื่องราวอะไรพวกนี้แหละทางตำรวจก็ให้ความร่วมมือดีมากๆนะครับตำรวจเล่าให้ฟังว่าตอนนั้นมีคนแจ้งมาว่าพบศพหญิงกระโดดตึกฆ่าตัวตายในมือมีศีรษะของชายไม่ทราบชื่อตรวจหญิงคนดังกล่าวแล้วเนี่ยพบว่าเป็นผู้พักอาศัยในคอนโดนั้นตรวจที่ห้องพักก็ได้พบกับร่างของชายที่ไร้ศีรษะคาดว่าศีรษะคงจะอยู่ในมือของหญิงคนที่กระโดดฆ่าตัวตาย
และอีกห้องหนึ่งยังพบศพของหญิงที่เสียชีวิตจากการโดนมีดหรือของมีคมแทงตามร่างกายแผลที่แทงเนี่ยนับได้74แผลและแผลที่โดนฟันตามร่างกายจนเป็นแผลเวอะหวะโดยเฉพาะที่ใบหน้ามันเวอะหวะหรือเสียโฉมจนไม่สามารถระบุตัวผู้ตายได้ต้องใช้ลายนิ้วมือเป็นตัวระบุคดีนี้สรุปว่ามิ้นลงมือฆ่าทั้งสองคนด้วยความหึงหวงและก็ฆ่าตัวตายปิดคดีแต่ที่สำคัญนะครับผมวันที่เกิดเหตุนะมันเป็นวันที่ป๊อปเข้ามาที่ตึกพอดีเพื่อทำสัญญาซื้อขายแล้วก็วางเงินดาวคอนโดห้องนั้นพอดีเลยป๊อปพูดกับผมแบบทั้งน้ำตาเลยว่าถ้าเขาตัดสินใจซื้อคอนโดให้เร็วกว่านี้และเจอมิ้นเร็วกว่านี้เรื่องนี้มันคงไม่เกิดขึ้นแล้วเสียงแจ้งเตือนเวลา3:17 นาทีจากนาฬิกาของป๊อปมันก็ดังขึ้นมาเราสะดุ้งกันทั่วหน้าจากนั้นไม่ถึงอึดใจก็มีเสียงเหมือนกับว่ามีอะไรบางอย่างพุ่งชนเข้าที่กระจกหน้าต่างคือชนอย่างแรงเราตกใจสะดุ้งซ้ำสองตามกันเลยแต่ว่าคนที่ดูชิลที่สุดก็คือป๊อปเขาก็รีบลุกขึ้นแล้วก็เดินไปตรงหน้าต่างที่มีเสียงอะไรมากระแทกแล้วก็เปิดผ้าม่านที่หน้าต่างจากนั้นภาพที่เราเห็นมันก็คือมันเป็นศพครับศพของหญิงที่มีสภาพเน่าแล้วก็เยิ้มไปด้วยน้ำหนองจนเป็นเมือกเหนียวไปทั้งตัวและเราก็ได้เห็นบาดแผลจากการตกกระแทกพื้นว่ามันทำให้ลูกตาทั้งสองข้างแตกแหลกเหลวยังไงกะโหลกด้านขวายุบลงไปข้างหนึ่งทำให้สมองมันทะลักออกมาจากเบ้าลูกตาได้ยังไงกระดูกไหปลาร้าและกระดูกแขนที่มันหักมันทิ่มทะลุเนื้อออกมาแบบไร้ทิศไร้ทางในรูปแบบไหนได้บ้างกระดูกขาก็เช่นกันที่มันหักแล้วก็หักอีกจนมันแทงทะลุทิ่มกางเกงทำงานมาจากด้านต้นขาหรือว่าทางน่องเนี่ยสภาพมันเป็นอย่างไรและสิ่งที่สำคัญคือมือขวาของเธอยังคงมีหัวของพี่ต้อมที่มิ้นเธอนั้นจิกผมที่อยู่บนหัวของพี่ต้อมไว้อย่างแน่นเลยและป๊อปก็พูดขึ้นว่าไม่มีอะไรมิ้นเขากระโดดอย่างนี้ทุกคืนผมผวาขึ้นยืนเป็นคนแรกเลยพร้อมกับเสียงกรี๊ดของสองสาวแล้วนะมันคงจะสนั่นลั่นไปทั้งตึกแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าร่างของป๊อปมันค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นสีม่วงอ่อนๆและก็มีเลือดไหลออกมาจากจมูกแล้วก็หูสุดท้ายคือดวงตาจากนั้นศพมิ้นที่มันติดอยู่กับกระจกก็ค่อยๆหลุดออกแล้วก็ล่วงออกไปจากหน้าต่างก้อยเขย่าแขนผมอย่างแรงแต่ผมยังไม่สนใจนะครับก็ยังไม่พูดกับป๊อปว่าอย่างนี้มันไม่เรียกว่าไม่เป็นไรแล้วล่ะสุดท้ายก้อยมันหมดความอดทนกับผมแล้วมันกระชากผมแล้วก็ตะคอกใส่หน้าผมว่าโอ๊ยทางตาดูกันบ้างสิไอ้ป๊อปมันตายแล้วฟังกันบ้างไม่สนใจกันเลยไม่จะตั้งใจฟังอย่างเดียวไม่ลืมหูลืมตาและแก่แล้วก็โหลกลาก็ตอนที่ไปเข้าห้องน้ำได้กลิ่นอะไรเน่าๆคือห้องน้ำมันทะลุได้ทั้ง2ห้องเลยมันเปิดได้2ด้านก็เลยเปิดเข้าไปดูเห็นศพป๊อปมันนอนอยู่บนเตียงน้ำเหลืองไหลออกจมูกแล้วไอ้เรากะว่าจะรีบมาบอกแต่ไม่เคยคิดจะฟังกันเลยทีอย่างเงี้ยสนใจจังเรื่องชาวบ้านเนี่ยอยากรู้ไปหมดไอ้เจ้าก้อยมันด่าผมเป็นชุดเลยจนผมสำนึกผิดไม่ทันเลยและผมก็บอกว่าก้อยนี่พี่นะนี่พี่มันก็สวนกลับมาอีกว่ามันไม่สนใจแล้วพี่เพ้ออะไรเนี่ยผีมาขนาดนี้แล้วไม่สนใจแล้วว่าใครจะเป็นหัวหน้าใครเป็นลูกน้องและในระหว่างที่เจ้าก้อยมันโวยวายเราทั้ง3คนก็ได้ยินเสียงลากเก้าอี้เหมือนมีคนดึงเก้าอี้ออกมาจากโต๊ะกินข้าวแล้วมันนั่งลงพอเราได้ยินเสียงนะครับทั้ง3ก็หันไปดูพร้อมๆกันโดยไม่ได้นัดหมายเลยที่เราเห็นคือเป็นชายผิวขาวสูงใหญ่หน้าตาดีที่คอมีรอยแผลเป็นทางยาวจากซ้ายไปขวานุ่งกางเกงทำงานตัวเดียวยืนยิ้มอยู่และก็มองมาทางเราแต่พอตอนนั่งลงไปนั่นสิครับอยู่หัวของเขาก็หลุดลงมาอยู่บนโต๊ะเลือดมันพุ่งกระชูดออกมาจากลำคออย่างกับน้ำพุไหลลงมาอาบที่ตัวอย่างต่อเนื่องเลยเรื่องในห้องครัวยังไม่ได้เคลียร์เรื่องในห้องนอนเล็กก็มาอีกคืออยู่ดีมันมีเสียงเปิดประตูจากห้องนอนเล็กที่มันอยู่ฝั่งตรงข้ามของห้องนอนของป๊อปนะครับผมจากนั้นพวกเราก็ได้ยินเสียงเหมือนว่าคนลากเท้าเข้ามาและสุดท้ายภาพมันก็ปรากฏขึ้นภาพที่เห็นคือเธอมาในสภาพที่แบบว่าใส่ชุดชั้นในดีกว่าโดยตามตัวของเธอนั้นมีแผลจากการโดนกระหน่ำแทงอย่างไม่ยั้งเลยเลือดมันยังคงทะลักออกมาจากแผลอย่างพลั่งพลูส่วนหัวที่โดนปาดลึกจนเกือบจะหลุดออกมามันก็ห้อยลงมาทางด้านซ้ายให้เห็นแผลที่โดนฟันแบบตรงใบหน้าจนเละถ้าแบบเละจนจำไม่ได้มันยังเป็นแผลสดๆอยู่เลยสภาพหน้าท้องโดนฟันจนลำไส้ทะลักออกมาคือมันลงมากองกับพื้นแล้วซึ่งเธอคนนั้นก็ค่อยๆลากมันมาด้วยเราทั้ง3ได้แต่มองแล้วก็อ้า
ปากค้างในที่สุดผมก็พูดขึ้นว่ายังอีกนะก้อยกับแอนที่กำลังตาค้างอยู่ก็ค่อยหันมามองที่ผมซึ่งผมนิ่งไป3 วิก่อนที่จะพูดตอบว่ายังไม่ไปกันอีกเหรอเจ้าแอนสะดุ้งตกใจเพราะอยู่ใกล้ประตูที่สุดแอนก็เลยวิ่งไปที่ประตูแล้วเปิดออกในทันทีสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือมิ้นนั่นเองคือเธอคงคิดว่าเมื่อกี้พวกเราทั้ง3 คนคงยังเห็นไม่ชัดนะครับผมคราวนี้ก็เลยมาให้เห็นกันแบบใกล้ชิดเลยว่าคราบสมองที่มันทะลักออกมาจากเบ้าตาเป็นอย่างไรความฉ่ำเยิ้มของหนองที่มันเน่าจนเป็นเมือกเหนียวนั้นน่ะมันเป็นอย่างไรตอนนั้นผมบอกตรงๆเลยว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรพยายามนึกถึงพระเวทนะครับขอบทใดบทหนึ่งก็ได้แต่มันนึกไม่ออกจริงๆอ่ะคือยอมรับเลยว่าจิตมันไม่นิ่งอ่ะสติมันแตกกระจายแล้วอยู่ๆมันก็มีเสียงเข้ามาในหัวผมซึ่งเป็นเสียงของอาจารย์นั่นเองบอกผมว่าไหว้ครูก่อนสิสอนน่ะไม่เคยจำเลยนั่นแหละครับทำให้ผมได้สติเอาเหรียญปู่ที่ห้อยคอมาพนมไว้ในมือแล้วก็เริ่มท่องพระเวทบทไหว้ครูเป็นบทแรกเหรียญปู่จากที่เย็นเฉียบเปลี่ยนเป็นร้อนในวินาทีที่ผมท่องพระเวทจบพอลืมตาขึ้นมาผมไม่เห็นผีสักตัวแล้วก้อยกับแอนนะบอกผมว่าตอนที่ผมกำลังท่องพระเวทอยู่นั้นนะเธอทั้ง2 คนเห็นเลยว่าผีทั้งหมดเหมือนกับว่าโดนของร้อนอะไรบางอย่างทำให้เจ็บปวดไปทั้งล่างจากนั้นล่างก็ค่อยๆจางหายไปผมไม่รอช้าแล้วครับรีบเปิดประตูออกไปดูไม่เห็นมีใครหรือว่าอะไรขวางทางอยู่ทางโล่งทางสะดวกและเราทั้ง3ก็วิ่งตรงไปที่ลิฟต์เลยเหมือนกับโชคช่วยเลยครับเสียงลิฟต์ดังขึ้นมาตอนที่เราไปถึงพอดีเลยจากนั้นประตูก็เปิดออกตอนแรกก็หวั่นๆนะครับคิดว่าผีน้องมิ้นจะมาอีกหรือเปล่านะคือใจมันเต้นตุ้มๆต่อมๆกันเลยทีเดียวแต่ปรากฏว่ามันเป็นรปภ.คนนั้นครับคนที่พาเราขึ้นมานั่นแหละนาที่ผมกำลังดีใจและกำลังจะก้าวเข้าไปเจ้าก้อยกระชากผมอย่างแรงอีกแล้วครับท่านผมก็ตกใจหันไปมองที่หน้าเจ้าก้อยซึ่งในตอนนั้นก้อยมันสายหน้าอย่างแรงและก็มองตรงเข้าไปในลิฟต์ตรงที่ชายสูงโปร่งในชุดซาฟารีที่เป็นรปภ.คนนั้นสภาพภายนอกแล้วมันก็ดูปกติแต่ว่าที่ใบหน้าดวงตาของเขามันเป็นสีขาวขุ่นไม่มีตาดำมีเลือดออกมาจากดวงตาที่จมูกทั้ง2 รูที่รูหูก็เช่นกันและรปภ.คนนั้นก็พูดว่าลิฟต์เสียครับไม่ต้องบอกว่าเสียยังไงแล้วพวกเราก็ไม่ไปกับคุณเดชขาดผมนำทีมวิ่งอีกครั้งหนึ่งและทางออกสุดท้ายก็คือบันไดหนีไฟคือไม่ต้องคิดอะไรกันมากคิดซะว่าซ้อมวิ่งหนีไฟลงมาจากชั้น19ก็เท่านั้นเองเราวิ่งลงมาได้5 ชั้นกันแล้วเจ้าก้อยที่ดูแข็งแรงที่สุดแต่กลับกลายเป็นว่าก้อยหายใจไม่ออกมันจะหน้ามืดขึ้นมาเฉยๆไอ้ผมก็กลัวว่าน้องจะเป็นอะไรก็เลยบอกให้เจ้าก้อยขี่หลังแล้วไปกันต่อพอลงมาได้อีก3 ชั้นเจ้าแอนขาเป็นตะคริวแทบจะก้าวขาไม่ออกเลยเมื่อก้อยเห็นว่าเพื่อนไม่ไหวก็เลยบอกว่าให้ผมหยุดแล้วก็ให้เจ้าแอนขึ้นมาขี่หลังผมแทนลงมาได้อีก4 ชั้นเจ้าก้อยกลับไปเป็นอาการเดิมคือจะหน้ามืดแอนเห็นเพื่อนเป็นอย่างนั้นก็เลยขอลงและให้เจ้าก้อยขึ้นมาขี่หลังผมแทนเพราะว่าตอนเนี้ยแอนรู้สึกว่าตะคริวมันคลายลงไปแล้วแต่พอลงมาได้2 ชั้นแอนเอาอีกแล้วตะคริวกินขาอีกแล้วขึ้นมาที่หลังผมอีกแล้วเจ้าก้อยก็ลงไปเดินอีกแล้วเหมือนเดิมคือเห็นผมเป็นตัวอะไรในระหว่าง19 ชั้นเนี่ยคือเธอทั้ง2 คนเนี่ยผัดกันขึ้นขี่หลังผมตลอดเลยไม่นึกสงสารหมอนรองกระดูกกับข้อเข่าผมบ้างเลยนะจนเมื่อผมมาถึงขั้นสุดท้ายแล้วเธอทั้ง2 คนทิ้งผมเลยทีเดียวคือรีบเดินออกไปอย่างไวส่วนผมสภาพเหมือนยิ่งกว่าคนวิ่งมาราธอนอีกคือเป็นคนที่สภาพเหมือนกับหมอนรองกระดูกแตกคือยืนตัวตรงไม่ได้เดินแบบสภาพข้อเข่าเสื่อมคือต้องงอเข่าแบบว่าต้องค่อยๆย่อตัวเดินอย่างกับคนอายุสัก80-90ยังไงอย่างนั้นเลยแต่พอผมค่อยๆลากสังขารออกมาจากประตูหนีไฟได้ผมก็ได้ยินเสียงประตูหนีไฟเปิดขึ้นอีกครั้งผมหยุดนิ่งเลยและผมก็หันกลับไปมองแล้วผมก็ได้เห็นว่าป๊อปคือป๊อปมาในสภาพผิวสีม่วงคล้ำๆอ่อนๆแล้วป๊อปก็พูดขึ้นว่าพี่ครับฝากบอกแม่ด้วยนะว่าป๊อปขอโทษพอพูดจบร่างของป๊อปก็ค่อยๆจางหายไปก่อนที่2 สาวจะวิ่งกลับมาหาผมด้วยความสำนึกผิดและก็บอกผมว่าในซอยนี้ไม่มีอะไรเลยไม่มีร้านค้ามอไซค์วินหรือว่าอะไรเลยเจ้าก้อยเกิดประกายความคิดขึ้นมาอีกแล้วว่าหิวข้าวแล้วพี่จะพาเราไปเลี้ยงข้าวที่ไหนดีมีอย่างนี้ด้วยหรอ
แล้วผมขอสรุปตอนท้ายอีกนิดนึงนะครับเพื่อความเข้าใจนะครับในเนื้อเรื่องหลังจากนั้นตอนเช้าผมได้เข้าไปหาแม่ของป๊อปที่ปาจีนเลยแล้วก็พาแม่ของป๊อปเข้ามาแจ้งความที่กรุงเทพให้จัดการเรื่องศพอะไรประมาณนี้จากนั้นนิติวิทยาก็ได้แจ้งการเสียชีวิตของป๊อปคือมาจากการที่ว่าป๊อปกินยาคลายเครียดเกินขนาดคือในสมัยที่ยังไม่มีสมาร์ทโฟนคนยังรู้จักโรคซึมเศร้ากันน้อยมากแล้วแม่ก็ไม่รู้ด้วยว่าป๊อปเป็นโรคนี้แล้วก็ต้องกินยาคลายเครียดการที่ป๊อปกินยาคลายเครียดเกินขนาดก็ได้ทำให้หัวใจของป๊อปทำงานน้อยลงมากเกินปกติและก็หยุดหายใจในที่สุดมันมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมคิดเหมือนกับป๊อปคือว่าถ้าผมรู้เรื่องของป๊อปก่อนหน้านี้เรื่องราวมันคงจะไม่จบอย่างนี้แน่นอนเพราะผมอยากจะบอกกับป๊อปว่าในโลกที่มันโหดร้ายมีผู้หญิงคนเดียวที่รักเราจริงก็คือแม่ของเราแม่ของเรารักเราอย่างไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขไม่ว่าคุณจะโดนใครเทใครทิ้งหรือใครทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจมากแค่ไหนก็ตามสุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้ที่เรียกว่าแม่จะยืนรอคุณคอยรับฟังทุกปัญหาทุกความทุกข์ของคุณแล้วกอดคุณด้วยความรักเสมอ EP ที่72วังวนหลังจากเรื่องราวของป๊อปมันจบลงผมก็ต้องไปนอนสมที่บ้านอาจารย์รอหมอนวดแผนไทยที่มานวดให้อาจารย์บ่อยๆมานวดให้เพราะว่าผมปวดหลังปวดขาแทบจะเดินไม่ได้จริงๆเลยระหว่างที่รอหมอผมก็ถามอาจารย์ว่าตอนที่ผมเดือดร้อนเจอผีตั้ง5 ตัวอาจารย์ไม่ได้สื่ออะไรถึงผมบ้างเลยเหรอคือตอนนั้นนะครับอาจารย์กำลังนั่งดูซีรีส์หนังจีนในทีวีอยู่เลยอาจารย์ยกน้ำชาขึ้นซดก่อนจะพูดว่ารู้สั้นๆแต่ได้ใจความผมก็เลยถามต่อว่าแล้วทำไมอาจารย์ไม่มาช่วยผมอาจารย์ก็ซดน้ำชาอีกครั้งก่อนที่จะพูดว่าตอนนั้นยุ่งอยู่ห้วนๆได้ใจความเหมือนเดิมผมก็อดไม่ได้ที่ว่ายุ่งจนไม่สนใจลูกศิษย์คนนี้มันคือเรื่องอะไรและผมก็ถามอาจารย์ไปว่าอาจารย์ยุ่งเรื่องอะไรครับตอนนั้นอาจารย์กำลังจะซดน้ำชาอีกรอบหนึ่งอาจารย์ถึงกับวางถ้วยน้ำชาลงแล้วก็หันมามองที่หน้าผมก่อนที่จะพูดว่าก็แผ่น VCD ซีรีส์ CSI ที่ผมซื้อมาให้อาจารย์ดูกำลังมันๆเลยพออาจารย์เปลี่ยนแผ่น2เครื่องมันอ่านแบบกระตุกไปกระตุกมาแผ่นมันเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือเครื่องเสียล่ะก็เลยนั่งทำอยู่ตั้งนานกว่ามันจะติดเอาคัสสอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ